เอาล่ะทีนี้เราไปดูกันว่าข้อ1เขาถามว่าข้อใดถูกต้องนะสาธารณรัฐมีความหมายเท่ากับระบอบคอมมิวนิสต์ไม่จำเป็นหรอกเธอประชาธิปไตยเนี่ยก็อาจจะไม่มีกษัตริย์ก็ได้ก็คือมีประธานาธิบดีเป็นประมุขก็ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้อ1เนี่ยมันก็เลยทำให้ไม่ถูกต้องข้อ2รัฐแบบราชอาณาจักรมีได้ทั้งรัฐเดี่ยวและรัฐแบบรัฐรวมอันนี้ก็จริงไงมีกษัตริย์เป็นประมุขไม่จำเป็นต้องเป็นรัฐเดี่ยวข้อ3รัฐแบบราชอาณาจักรคือมีกษัตริย์มีความเป็นประชาธิปไตยมากกว่าสรุปไม่ได้นะหากประมุขของรัฐไม่ใช่กษัตริย์ทำให้เปลี่ยนจากรัฐเดี่ยวรัฐรวมอันนี้ก็ไม่เกี่ยวอีกอะเพราะว่าเกณฑ์ใช้คนละเกณฑ์เห็นไหมนะแล้วข้อที่5หากมีการกระจายอำนาจในรัฐเดี่ยวทำให้สภาพรัฐเดี่ยวหมดไปเลยอันนี้ก็ไม่จำเป็นอีกอะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ดูแล้วจะถูกต้องเนี่ยก็คือข้อที่2ก็คือว่าถ้าเป็นราชอาณาจักรก็อาจจะเป็นรัฐเดี่ยวหรือรัฐรวมก็ได้ไงนะแล้วก็ถามว่าในรัฐที่เป็นเผด็จการเนี่ยเอาอย่างนี้ละกันกฎหมายเนี่ยมันจะมาทำอะไรกับเราเผด็จการเนี่ยก็เน้นการสั่งไงการชี้นิ้วสั่งควบคุมเพราะฉะนั้นกฎหมายก็ต้องมีหน้าที่ในการทำอะไรอ่ะก็ต้องคุมไงเห็นไหมไม่เห็นยากเลยหาคำนี้คุมเราคือการควบคุมสังคมไงนะต่อไปข้อที่19ถามว่าข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับความต่างระหว่างรัฐเดี่ยวกับรัฐรวมอันนี้ก็เหมือนเรื่องที่ครูสอนไปเมื่อกี้เนี่ยไม่ถูกต้องระหว่างความต่างระหว่างรัฐเดี่ยวกับรัฐรวมข้อ1บอกว่ารัฐเดี่ยวแบ่งอำนาจน้อยกว่ารัฐรวมอันนี้จริงนะเพราะว่ารัฐเดี่ยวมันจะค่อนข้างแบบผนึกอำนาจตัวเองไงรัฐเดี่ยวผนึกอำนาจมากกว่าอันนี้ก็เลยจริงไงเห็นไหมข้อ3รัฐเดี่ยวมีกษัตริย์เป็นประมุขเอาอีกแล้วเห็นปะไม่จำเป็นตอบเลยข้อ3ที่ไม่ถูกต้องนะข้อที่เหลือก็คือถูกนั่นแหละเธอก็ไปดูเอาเพราะว่าเป็นไปตามที่ครูสอนเมื่อกี้เนี้ยนะและเราไปดูข้อสุดท้ายกันในวันนี้ความคาดหวังของประชาชนเกี่ยวกับชีวิตภายใต้ระบบการเมืองต่างๆข้อใดกล่าวถูกต้องทางทฤษฎีประชาธิปไตยประชาชนได้เสมอภาคทุกเรื่องเลยอันนี้ครูว่ายังไม่ใช่เพราะว่าประชาธิปไตยนั้นเน้นที่การเมืองเป็นหลักเผด็จการเบ็ดเสร็จนะสวัสดิภาพสิทธิภาพประชาชนย่อมมาก่อนไม่น่าใช่แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าเผด็จการเบ็ดเสร็จมักจะไม่คำนึงประชาชนมาก่อนข้อ3การเมืองอำนาจนิยมประชาชนเคารพและปฏิบัติตามกฎหมายอย่างสมัครใจครูว่าก็ไม่น่าใช่แล้วเพราะอำนาจน่าจะเป็นการสั่งการมากกว่าไม่น่าจะสมัครใจเห็นปะพยายามหาจุดผิดอย่างเงี้ยให้เจออันที่4ประชาธิปไตยประชาชนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันไม่มีใครอยู่ในกฎหมายนี่ไงจริงแน่นอนเป็นหลักนิติธรรมทุกคนต้องอยู่ใต้กฎหมายเดียวกันนะสังคมนิยมเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชนเสียงส่วนน้อยได้รับการปกป้องคุ้มครองและมติเสียงข้างมากอันนี้มันเป็นประชาธิปไตยนะข้อ1กับข้อ5เนี่ยมันไขว้กันอยู่ข้อ1กับข้อ5ลองไปดูมันไขว้กันอยู่คำตอบเลยเป็นข้อ4นั่นเอง